อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้แอดมาทำเมนูนาซิกอแรงกัมโป้งดากิงเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเริ่มจากนำผักบุ้งมาหั่นเป็นท่อนๆเสร็จแล้วหั่นพริกหั่นเฉียงแบบนี้นะคะแล้วก็หั่นเนื้อวัวที่ต้มสุกแล้วหั่นเป็นชิ้นพอดีคำจากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปพอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมจากนั้นก็ใส่เนื้อวัวที่หั่นไว้เมื่อกี้ลงไปผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพอทุกอย่างได้ที่แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปยีไข่ไก่ให้แตกแล้วก็คนๆนะคะจากนั้นก็ใส่ข้าวสวยลงไปใส่ผักบุ้งตามด้วยพริกแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะใส่น้ำพริกกะปิลงไปปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมน้ำตาลทรายจากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใส่ปลาชิงช่างทอดลงไปแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะพอได้ประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะตักเสิร์ฟใส่จานแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะกับเมนูนาซิกอแรงกัมโป้งดากิงเมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะรสชาติจะออกเค็มเผ็ดแล้วก็มีหวานนิดๆอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะลองทำตามกันดูนะคะ